สวัสดีครับวันนี้ผมมีประโยชน์ของเบียร์ใครว่ากินแล้วไม่มีประโยชน์ประโยชน์ดีๆของเบียร์ถ้ากินพอดีๆก็จะดีต่อสุขภาพร่างกายเหมือนกันเบียร์มีสารต่างๆมากมายกว่าพันชนิดเลยนะครับมีวิตามินและเกลือแร่ช่วยให้เส้นประสาทและกล้ามเนื้อแข็งแรงสำหรับคอเบียร์ทั้งหลายคงหูผึ่งเมื่อมีคนบอกว่าเบียร์มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่ถึงยังไงก็ควรดื่มพอประมาณแล้วเหตุใดฝรั่งจึงบอกว่าเบียร์ดีมีประโยชน์เหตุผลก็คือเบียร์มีสารต่างๆมากกว่าพันชนิดรวมทั้งวิตามินเกลือแร่สังกะสีแมกนีเซียมเหล็กและแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นให้เส้นประสาทและกล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับป้องกันโรคหัวใจจากการศึกษาของนักวิทยาการพบว่าผู้ดื่มเบียร์มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่มเบียร์ถึง 40-60% เลยนะครับช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตสารที่มีประโยชน์ในเบียร์สามารถช่วยป้องกันเส้นเลือดอุดตันจึงช่วยป้องกันโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับช่วยลดความดันโลหิตแพทย์ชาวฮอลแลนด์และจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค้นพบว่าการดื่มเบียร์ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ป้องกันเบาหวานผู้ที่ดื่มเบียร์จึงมีจำนวนน้อยที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเหตุผลก็คือเบียร์ทำให้ร่างกายสามารถปรับฮอร์โมนอินซูลินให้ความทรงจำดีขึ้นนักดื่มเบียร์จึงไม่ค่อยเป็นอัลไซเมอร์กันนะครับช่วยให้กระดูกแข็งแรงเบียร์ให้ผลดีต่อกระดูกสามารถป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ช่วยให้อายุยืนจากการศึกษาพบว่า50สำนักพบว่าผู้ดื่มเบียร์วันละ 1-2 แก้วมักอายุยืนยาวครับวันนี้ขอขอบคุณครับ